คนที่เล่นหอยนางรมนะครับก็จะทราบกันดีว่าหอยนางรมที่อร่อยที่สุดในเมืองไทยครับต้องมาจาก เชียงใหม่ฮะผมก็มาจากทางเหนือนะครับผมปลูกกันที่ม่อนกระทิงนะครับแล้ว สุราษฎร์อ๋อ แม่ไม่แก้อะไรให้ผมเลย หอยนี่ไม่ได้ปลูกขึ้นมาจากต้นไม้เหรอครับจริงๆมันขึ้นได้ค่ะมันมีราก เอาอีกแล้ว จริงๆมันต้องอยู่ในน้ำทะเลค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทะเลตรงที่เราอยู่มันมีชื่อเรียกไหมครับบริเวณนี้หมดเรียกอ่าวบ้านดอนค่ะเป็นอ่าวที่ใหญ่มากเพราะว่ากินพื้นที่6อำเภอของสุราษฎร์พุนพินชัยยาท่าฉางท่าชนะอำเภอเมืองแล้วก็กาญจนดิตจะบอกว่านี่เราออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมก่อนจะมาถึงตรงเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะห่างจากชายฝั่ง3 กิโลเมตรเป็นสุดเขตอนุญาตของการเลี้ยงหอยตรงนี้นะคะ3 กิโลนี่คือพื้นที่เรายาวไปถึง3 กิโลตรงนู้นคือสุดเขตอนุญาตเลยทางการนะคะที่ให้สัมปทานในการทำเนี่ยคือ3 กิโลเมตรจากชายฝั่งตรงนี้คือจุดสุดท้ายสุดเขต3 กิโลถ้าใครใกล้ชายฝั่งมากกว่าหรือใครไกลชายฝั่งมากกว่ามันมีผลต่อคุณภาพหอยไหมข้อดีข้อเสียละกันต้องบอกถ้าใกล้มีการเก็บเกี่ยวง่ายแต่ว่าถ้าช่วงน้ำตื้นจะเห็นว่าหลอดเนี่ยจะโผล่พ้นน้ำเพราะฉะนั้นหอยเนี่ยจะคือไม่ได้อยู่ในน้ำแต่ถ้าโซนรับน้ำลึกหน่อยเก็บเกี่ยวยากกว่าแต่ว่าหอยเราจะอยู่ในน้ำ24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์เนื้ออะไรก็คือจะสมบูรณ์เยอะกว่าถ้าอย่างนี้หอยที่อยู่ตื้นๆกว่าเขาก็ต้องรอให้ช่วงเนื้อดีถึงจะเก็บเกี่ยวขึ้นมาแล้วถ้าฝั่งที่เขาตื้นๆแล้วพอน้ำแห้งปั๊บหอยที่เกาะอยู่ที่เสาไม่ตายนะคะไม่ตายคือตัวหอยนางรมเองเนี่ยมันมีความทนทานมากคือเปลือกมันจะหนาอยู่ข้างบนบกโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะอยู่ได้2 วันไม่ตายถ้าไม่ทำอะไรกับเขาไม่ได้แดดอบร้อนๆมากๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ตายนี่คือธรรมชาติของเขาอยู่ได้แต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำก็คือจะดีกว่าถ้าคุณยืนแบบที่ผมยืนอยู่คุณเห็นว่าหลักมันจมอยู่ในน้ำไหมนะตรงเนี้ยที่คุณยืนเพราะว่าคุณเมาเรือไม่ใช่เหรอพี่คนใช่ครับแต่ว่าเห็นด้วยจะบอกก่อนว่าวันนี้เสือร้องไห้ปกติไม่ยอมตื่นเช้ากันหรอกแต่วันนี้เขาบอกว่าการมาดูหอยเนี่ยอันดับแรกคุณต้องตื่นเช้าเพราะว่าช่วงบ่ายๆมันมาดูไม่ได้เพราะอะไรครับทั้งลมทั้งพายุคือช่วงนี้เป็นช่วงที่มีพายุมรสุมเข้าตอนช่วงเย็นเพราะฉะนั้นลมจะแรงมากแล้วก็มีความอันตรายมากเราต้องทำงานตามน้ำตามลมตามฝนตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่าตื่นมาประมาณ7 โมงและพี่โค้ดเมาเรือพี่เอ็ดก็เมาเรือออกมาให้กับคุณผู้ดูนะครับเอาที่อยากรู้จริงๆอันตรงนั้นเขาทำอะไรครับตรงนั้นเขากำลังขึ้นหอยค่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือยกหลอดขึ้นมาใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็เอาขวานเนี่ยกระเทาะเราเรียกนั้นว่าหลอดเหรอครับใช่เขาเรียกว่าหลอดแท่งปูนอันนี้เรียกว่าหลอดมันหนักไหมครับอันนั้นอะถ้าเปล่าๆเลยประมาณ7 กิโลแต่ถ้ามีหอยเกาะก็จะประมาณ10 กว่าอันนั้นนะที่เราเห็นอยู่ใช่อันนั้นเลยค่ะอันนี้คือหอยที่มันมาเกิดเองตามธรรมชาติเกาะแล้วก็โตขึ้นมาไอ้หลอดเนี่ยก็คือปูนที่เราต้องทำจากบนบกใช่และเราก็มาเสียบที่มันต้องหนักนี้เพราะว่าอะไรฮะก็ความหนาแน่นมันให้มันขนาดเพราะว่าเรามันมีร่องไหมครับด้านล่างมีกลมๆโชว์อ๋อมันเรียกว่าหลอดเพราะตรงกลางมันมีรูใช่แสดงว่ามีอีกขั้วหนึ่งที่เป็นแบบเป็นแกนเป็นแกนเรามีท่อค่ะปักลงไปจะท่อก็ได้จะไม้ก็ได้ปักลงไปในดินแล้วเอาหลอดเนี่ยเข้าไปสวมแล้วจากที่สังเกตนะครับผิวของมันมันจะแบบมีความเหลี่ยมๆนิดนึงอันนั้นมันจำเป็นไหมครับก็คือให้หอยมันเกาะให้มันเหมือนกับมีร่องให้มันเข้าไปยึดไปเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นปูนทรงกลมมันก็จะเกาะไม่ได้มันเกาะได้แต่ว่ามันอาจจะยากกว่าหน่อยอันนี้คือวิวัฒนาการมามันทำให้แบบรู้สึกว่าดีขึ้นอ๋อนี่ไงนี่คือแท่งพ่อปักลงไปลึกไหมครับลุงเมตรกว่าค่ะปักลงไปเมตรกว่าโผล่ขึ้นมานิดเดียวหอยมันมาเกาะได้ไงครับจริงๆหอยค่ะก็คือมีการปล่อยน้ำเชื้อลงมาในอ่าวตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อตัวเมียปล่อยไข่มาวนกันในอ่าวเจอกันเริ่มเป็นหอยวุ้นหอยวุ้นเนี่ยก็คือวนไปตรงไหนเจออะไรที่คิดว่าอยู่ได้ก็จะไปเกาะตรงนั้นและค่อยๆสร้างเปลือกที่แข็งแล้วก็เติบโตอยู่ตรงนั้นเลยไม่ย้ายที่เราไม่ได้เพาะเขาจากบนฝั่งแล้วก็มาปล่อยไม่ใช่อันนี้คือธรรมชาติค่ะโอ้ไออย่างเงี้ยฮะกว่าเราจะเก็บเกี่ยวมันนะครับเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะกว่าจะเราเก็บเกี่ยวมันเนี่ยก็คือเราเป็นไซส์จริงๆมันจะเกิดของมันเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าของเราเนี่ยขึ้นหอยไซส์ใหญ่ก็ต้องประมาณปีครึ่งถึงจะได้เป็นประมาณไซส์ L ถ้า XXL เลย2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งถึง3 ปีเพราะนั้นเวลาเราเลือกมาค่ะเราก็จะเลือกว่าโอเคตัวเล็กเรายังไม่กระเทาะออกพอตัวใหญ่ที่ได้ไซส์ค่ะเราก็ถึงจะเอาออกมาเห็นเลยเนี่ยนี่เอามาให้ดูใกล้ๆอันนี้พี่ชื่ออะไรครับชื่อวีครับพี่วีอย่างตัวที่อยู่ด้านหน้าใกล้กล้องตอนนี้อันนี้คือไซส์อะไรครับพี่อันนี้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ XL อันนี้คือประมาณ2 ปีถ้าเราฟันเราก็ฟัน2 ตัวนี้ก็ปีหน้าเก็บไว้โอ้อย่างนี้เราก็ดูเห็นว่าเล็กเราก็เอากลับคืนไปเล็กเราไม่เอาออกเลยค่ะเราก็เอาปล่อยไว้ก่อนให้เขาอยู่ต่อไปโอ้โหจะว่าไปแล้วมันเหมือนผลไม้มากกว่าเนาะโอ้โหแล้วเอา
แล้วเอาขวานนะฮะขวานต้องคมไหมครับพี่ ต้องคมครับเขียวแทน เพราะมันเหมือนจะใช้แรงเยอะอยู่เหมือนกันนะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ครับ นี่คือไซส์ใหญ่นี่ XL ไหม XL โอ้โห นี่ด้านหน้านะครับ คุณแจงครับไอ้หอยนางรมอย่างเงี้ยมันมีพันธุ์ของมันไหมฮะแบบว่าไอ้เนี่ยมันเป็นพันธุ์นี้หรือพันธุ์พิเศษของที่ตัวอ่าวที่เนี่ยครับ จริงๆหอยนางรมมีหลายพันธุ์แต่ที่นี่ที่โดดเด่นคือตะโกมกามขาว ความเด่นของมันคือเนื้อมันจะกรอบ แล้วก็หวานแล้วก็ตัวใหญ่ คุณนั้นสเปคเลยนะ ความพิเศษอะที่มันเกิดขึ้นตรงอ่าวเนี้ยแล้วก็มีตะโกมกามขาวแสดงว่ามันมีตะโกมกามดำหรือมีพันธุ์อื่นด้วยไหมฮะ มีตะโกมกามดำมีพันธุ์อื่น แต่ตรงเนี้ยค่ะ 95% เลยนะคือตะโกมกามขาว อาจจะมีกรามดำบ้างแต่เราต้องเอาออกทิ้ง ครับ แล้วข้างในอะค่ะตะโกมกามดำคือขอบมันจะเป็นสีดำแล้วก็เนื้อก็จะเหลว ก็คือความอร่อยไม่เท่า ความมันไม่เท่า 5% เราเคลียร์ออก เรา เรา เคลี อย ยาก ร์ ให้เป็น ออก ของดีเท่านั้นคือตะโกมกามขาวเท่านั้น ใช่ใช่ค่ะ โอ้ มีหน้าอันนี้เขาถึงได้เขาเรียกว่า GI อธิบายเรื่อง GI นิดนึงก่อนได้ไหมคือ GI คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ใช่ จะบอกว่าถ้าเป็นสินค้าไหนเนี่ยต้องมาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นถึงจะได้ตรา GI นะ ซึ่งที่นี่ได้ ที่นี่ได้ค่ะ ครับ ใช่เพราะว่าเราก็จะการันตีว่าของไปจากเนี้ยจะเป็นของที่อ่าวบันดอนเป็นของสุราษฎร์จริง ๆ เราจะไม่เอาของที่อื่นมาขาย ก็คือเราจะใช้ตราเนี้ยค่ะการันตีว่ามันเกิดจากจุดตรงนี้จริง ขออธิบายเรื่องสินค้า GI เพิ่มเติมนิดนึงคือ GI เนี่ยหลายคนแบบอะไรคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มันเป็นอัตลักษณ์ของผลผลิตที่อยู่ในเขตนั้นๆ ซึ่งเมืองนอกก็มีของแบบนี้ เช่น ชากาแฟ น้ำผึ้งไวน์ชีสอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ลัว ลองยกตัวอย่างดิ อย่างสมมติบรีชีสมาจากบรีชาแบบดาร์จิลิงในอัตลักษณ์ของเขตนั้นๆน่ะมันจะมีความพิเศษ เช่น ดินฟ้าอากาศ ค่าความ pH แหล่งอาหารอย่างอ่าวนี้ก็เหมือนกันที่คุณแจงบอกว่าตรงเนี้ยมันมีความพิเศษอ่าวเนี้ยมันเป็นอ่าวที่เป็นน้ำกร่อยถูกไหมครับ ๆ ใช่ค่ะ เป็นอ่าวน้ำกร่อย เพราะว่าใช่เพราะอ่าวเนี้ยเป็นอ่าวปิดมีลักษณะเป็นตัวยูเข้ามา น้ำทะเลไหลเข้ามา มีน้ำบนภูเขาไหลลงไปลักษณะจะเห็นว่าน้ำไม่ได้ใสเหมือนอันดามัน จะมีความขุ่นเพราะว่ามันมีแร่ธาตุจากบนภูเขาไหลมาผสมกับน้ำทะเล ซึ่งพอไอตัวน้ำกร่อยตรงเนี้ยมันมีคาแรคเตอร์พิเศษของมันทำให้ไอตะโกมกามขาวเนี่ยที่เราอยากจะได้เป็นพันธุ์ที่อร่อย มันชอบพื้นที่นี้ ถ้าเอาแบบลึกๆเลยนะสินค้า GI ผมว่ามันจะเป็นเรื่องของแต่ลัวก็คือเขตพื้นที่รวมถึงภูมิปัญญาคนเลี้ยงพยงฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มที่ดังคุณลองไปเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตดู ผมแค่คิดว่าหอยนางรมที่เลี้ยงที่เนี่ยแล้วพอไปอยู่ในร้านอาหาร มันจะสามารถเล่าเหมือนกับคนญี่ปุ่นมาเล่าได้ว่าอ๋อปลาตัวนี้นะครับมันอยู่ในอ่าวตรงนี้จะพบเฉพาะในหน้าหนาวอะไรเงี้ยซึ่งเราพูดได้ว่าเนี่ยครับอ่าวบ้านดอน บ้านดอนค่ะ มันเป็นอ่าวที่มีน้ำจากภูเขาไหลลงมาครับเจอกับน้ำทะเลมันผสมกันอย่างงู้นอย่างนี้ครับซึ่งมันจะช่วยทำให้เวลาเราขายสินค้าเกษตรอ่ะมันได้ราคาดีขึ้นด้วย ใช่ นี่คือข้อดีของ GI นะ เพราะ GI ไม่ได้มีแค่หอยนางรมมีทุกอย่าง เจาะจงตา GI ไว้เขาคัดมาให้ละ แล้วเราปีหนึ่งวันหนึ่งเก็บได้ประมาณกี่ตัวครับ ปีหนึ่งเราจะเก็บครั้งเดียวเก็บเกี่ยวครั้งเดียวก็คือไล่เก็บมาเรื่อยๆเลย แล้วแต่ว่า1หลอดอะค่ะเราจะได้กี่ตัวมันบอกปริมาณยาก อ๋อเพราะว่า1หลอดมันอาจจะมีเล็กบ้าง เล็ก ใหญ่ บ้า บ้าง ง ใหญ่บ้าง แล้วความหนาแน่นในการเกาะก็ไม่เท่ากัน แสดงว่าฤดูการเก็บเกี่ยวของเรามันเป็นช่วงนี้ประมาณเดือนสักสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ยฮะหน้าร้อน เก็บได้ตั้งแต่มีนาจนถึงกันยา ช่วงที่ไม่ใช่ช่วงมรสุม ไม่ใช่ช่วงมรสุม คนที่ต้องออกมาเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวคนเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ มันยากด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงมรสุมเนี่ยน้ำจะขึ้นจากนี้ไปอีก 2 เมตรเราไม่สามารถดำลงมาเพื่อจะเก็บเกี่ยวอันนี้ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะครับแล้วกุมภาก็ยังถือเป็นมรสุมอะครับ กุมภาก็บางช่วงอาจจะต้องมากลางคืนที่น้ำลง กลางวันถ้าน้ำสูงก็มาไม่ได้ เพราะว่าความยากนี่แหละค่ะทำให้เราต้องมีวิธีการเลี้ยงอีกแบบหนึ่งเพื่อจะซัพพลายของให้ลูกค้าได้ตลอดทั้งปี อันนี้คือออริจินอลถ้าคนที่ไม่ได้มีการสต็อกไม่ได้การเขาก็จะทำงานแค่ไม่กี่เดือน เก็บหมดคือหมดรอปีหน้ามาเกาะแล้วมาเก็บใหม่ แต่ของเราไม่ใช่นะของเราคือเอาตัวใหญ่ขึ้นมาขายเดี๋ยวตัวเล็กเราเอาไปเลี้ยงอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงมรสุม คุณผมได้มาแล้วนะ1ตัว แกะสดๆเลยจากตะกี้ โอ้โห ขอลองหน่อย พี่คนชิม เครื่องดื่มเดิน เหมือนที่บอกเลยอ่ะกรอบตัวใหญ่สดชื่นคือมันยังไม่ได้แบบมันไข่ที่มันกรอบๆอร่อย เพราะเนื้อมันไม่เหลวอะค่ะตัวนี้ส่วนที่มันนิ่มๆมันจะมีส่วนเหนียวๆใช่ไหมคะที่เป็นเอ็นแล้วก็ส่วนนิ่มๆแต่ส่วนนิ่มๆอะมันจะไม่เหลวเหมือนสายพันธุ์อื่นแล้วกัน เฮ้ยผมว่าคุณกินได้ เพราะผมเป็นคนไม่ชอบกินหอยนางรมเพราะมันเหลวแล้วมันหยืย ที่นี่กรอบแล้วก็ถ้าคุณอยากกินกรอบจัดๆคุณกินครึ่งตัวกินครึ่งตัวฝั่งกรอบ เฉพาะส่วนที่มันกรอบ รับรองคุณผ่านเลยอันเนี้ย อาจจะต้องส่วนที่เป็นเอ็นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวคุณลองดูเดี๋ยวไปกิน โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วอย่างเงี้ยที่เรามาทำฟาร์มมาครับคือเราซื้อที่เอาไว้หรือว่ายังไงครับ เราได้เป็นสัมปทานจากกรมประมงค่ะ อ๋อ ว่าเขตนี้เราขออนุญาตในการมาทำฟาร์มหอยนางรมนะ
เขาก็จะมาตรวจสอบแล้วก็จับพิกัดแล้วก็ให้ใบอนุญาตเราทำ2 ปี 2 ปีต่อ1ครั้งอะค่ะค่อยๆต่อใบอนุญาตไป แล้วแต่ละคนจะรู้ได้ไงครับว่าอันนี้โซนบ้านฉันอันนี้โซนฟาร์มเธออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีไม้ไผ่ปักเป็นแนว แต่ว่าที่เราทำกันมาเนี่ยค่ะ ก็คือเรารู้จักกันหมดข้างๆก็คือเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน เพื่อนบ้านที่ดี เป็นเพื่อนบ้านที่ดี ฉันไม่เข้าของเธอ เธอไม่เข้าของฉันแล้วก็ช่วยกันดูแล อ่า ของซึ่งกันและกันค่ะ แล้วบ้านสูงๆที่เขาสร้างไว้อย่างเงี้ยครับเอาไว้ทำอะไรครับ อันนี้เป็นขนำที่เรามีไว้เพื่อประโยชน์หนึ่งคือ ถ้าเราออกมาทำงาน เจอลมเจอฝนพายุที่มันมาแบบอย่างรวดเร็วอะค่ะ น้องๆที่มาทำงานเนี่ยเขาก็จะไปหลบตรงนั้น แล้วก็เราก็ใช้เฝ้าของด้วยว่า คือถ้าคนที่ทำอยู่เราแวกเดียวกันเนี่ยดูแลซึ่งกันและกัน แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาเขาก็ต้องคอยดูว่าใครเข้ามาในฟาร์มเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อแสดงว่าทุกคืนมีคนอยู่ มีคนอยู่ ดีเนาะซีรีส์นัดใช้ชีวิตอยู่บนขนาบ7 วันแล้วก็กินหอยนางรมอย่างเดียวเอาชีวิตตัวรอด ข้างบนมีไฟฟ้าใช้ไหมครับ ข้างบนมีเป็นใช้แบตเตอรี่ อย่างนี้ยถามเลยดีกว่า ตรงนี้เนี่ยในอ่าวเนี่ยมันมีปลาอะไรอื่นๆบ้างไหมครับ อ่าวนี้มีปลากระพงปลาดุกทะเลปลากระพงปลาเก๋าปูดำแล้วก็มีปูเล็กๆปลาเล็กๆอีกเยอะมากเลยค่ะ ปูดำ ปลากระบอก ปูดำคือปูเนื้อป่ะครับ ปูเนื้อปูไข่มีหมด ผมกำลังคิดว่าอ่าวเนี้ยผู้ประกอบการทุกคนน่าจะช่วยกันดูแลเรื่องสภาพแวดล้อมและความสะอาดของน้ำ ก็พยายามผลักดันนะคะ คือจะสอนน้องๆทุกคนหรือใครมาถ้าเราอยู่กับทะเล ถ้าเราไม่รักทะเลทะเลไม่รักเรานะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของที่ไม่ควรลงทะเล เก็บให้หมด มากินขนมเงี้ยห้ามทิ้งเด็ดขาดขวดน้ำห้ามโยน เราก็พยายามจะดูแลคนของเราแล้วก็ใครมาเราก็พยายามจะบอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องช่วยกันอย่างนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกแหละตอนเนี้ยค่ะ จริงๆ แล้วจะบอกว่าหอยนางรมเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบบ่งชี้คุณภาพของน้ำได้ดีระดับหนึ่งนะเพราะว่าถ้าแบบน้ำมันไม่ดีอ่ะหอยนางรมมันจะแบบว่าอยู่ไม่ได้อ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วหอยนางรมเวลามันกินอ่ะมันดูดน้ำหมดเลยอ่ะแล้วมันกรองพวกแพลงก์ตอนกินทางเหงือกมันไงดังนั้นถ้าเกิดแบบสภาวะของน้ำมันดีอ่ะหอยนางรมก็จะดีอร่อยด้วย โซนเนี้ยค่ะ เป็นโซนที่เราเลี้ยงอีกแบบหนึ่งคือที่เรากระทอกมาอาจจะมีลูกตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีลูกเกาะอยู่ที่หลัง เราก็เอาลูกน้อยๆนะคะมาใส่ถุงไว้ให้มันโตในถุง คือมันง่ายแล้วก็มันทำงานได้เร็ว แล้วก็พอเก็บเกี่ยวก็สะดวก ตัวที่อยู่ในถุงเนี่ยมันรสชาติจะต่างกับตัวที่เกาะไหมครับ ไม่ต่างค่ะ เพราะว่ามันน้ำทะเลเดียวกัน มันเติบโตในสภาพแวดล้อมเดียวกัน ยังไงคือน้องไม่ได้เดินไปไหนอยู่แล้วอะน้องแค่อยู่เฉยๆถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้ครับเราจะรอมันโตขนาดไหนครับ รอจนเป็น XL XXL เลยไหมฮะ รอเลยค่ะ เราก็จะมีซีรีส์เลยหลายซีรีส์ แต่คือในถุงนี้ก็สามารถไปได้ถึงไซส์ XL XXL ได้เลยใช่ไหมครับ ได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่พอ XL เนี่ยมันเริ่มเข้าตลาดแล้วเริ่มมีคนซื้อเราแค่เอามาพัก คือสมมติเราเก็บมาแล้วมันเหลือส่งไม่หมดปุ๊บเราก็เอามาพักเลย พักน้ำ อ๋อ ก็ใส่ถุงไว้ เอาใส่ถุงไว้อย่างนี้ ใช่ค่ะอันนี้คือตัวที่เราพักแล้วค่ะ เป็นเทนเอาหอย20ให้พี่แจ้งหน่อย หอย20คืออะไรเหรอครับ 20คือเราใส่20ตัวค่ะ แล้วมีนอกจากเลข 20 มีเลขอะไรอีกบ้างครับ ของเรามี20 15มี10เล็ก10ใหญ่หอย8เล็ก8ใหญ่ แสดงว่า 8 นี่ใหญ่เบิ้ม ใหญ่เบิ่มเนี่ยเบิ่มคือถุงหนึงใส่ได้แค่8ตัวนี่ก็คือเต็มแล้ว โอ้โห มีคาดหวังเลยนะครับ 20 30 40 10 20 30 โอ้ยเอาขึ้นเลย อันนี้เราน่าจะใส่ไว้สัก 4-5 เดือนแล้วค่ะ โอ้โหอันนี้ไซส์อะไรครับ อันนี้ XXL ค่ะ อันนี้8ไงใช่ไหม 8อันนี้8 อันนี้8 8โบ 8โบจริง โบจ โบ ริง คืออะไรครับ ให้กล้องดู จัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบอันนี้คือเราพักละพอเราขึ้นมาปุ๊บมันส่งไม่หมดปุ๊บเราเอามาพักแล้วให้มันโตนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าวันที่เราหน้ามรสุมอะค่ะถ้าลูกค้าอยากได้200ตัวเราไม่มีปัญญาลงไปเอาใต้น้ำอยู่แล้ว เราก็จะมาเอากับพวกเนี้ยค่ะวันนี้ อันนี้เหมือนเป็นการทำสต็อก อันนี้หอย20ตาอ้วนเนี่ยจะตาเล็กลง ถี่ เพราะว่าตาถี่หน่อย จริงๆ แล้วตะโกมกามขาวเนี่ยควรจะทานแนะนำว่าไซส์ประมาณไหนเนี่ยที่เราชอบกันแบบควรจะอร่อย ปีครึ่ง ปีครึ่ง ก็คือไซส์ L ละเริ่มเป็น L อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถือว่า L ไหมครับ ไม่ L อันนี้คือยังไม่ M เลยเนี่ย ยังไม่เอ็มโอ้โห มันก็อาจจะมีแมลงภู่มา เอ เกาะ ออ อะไรมาเกาะนี่คือหอยไหมธรรมชา ใช่ ติ หันให้นิดนึงครับ นี่มีแมงผู้อยู่ด้วย ใช่แมลงภู่ธรรมชาติ แต่พวกเนี้ยพอเราใส่แล้วเราสักครึ่งปีเราต้องมาดูแล เอามาเขย่ามันให้มันคลายตัวให้มันไม่เกาะกันเพราะว่าพออยู่ไป อ๋อมันจะติด เริ่ม กัน มีใช่มันเริ่มมีพวกหอยติด แล้วก็แมลงภู่มันทำให้ตัวมันแน่น แล้วมันจะมีโอกาสตาย เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยเขาก็จะมาเขย่าถุง ให้ตัวมันคลายให้พวก เศษหลุดไป หลุดไป มันก็จะโตขึ้นมา รายละเอียดมันเย งาน อะนะ หัตถกรรมชัด แต่นี้เขาก็จะโตขึ้นไป ตัวเนี้ยเราส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงแค่เป็น L ก็มีตลาดเอาละรองรับ ซึ่งแอลถือว่าคิดว่ารสชาติกำลังดีถูกไหมครับอายุเขาด้วยขนาด ใช่ กำลังดีแบบกินแล้วพอดี ถ้า คำ คนไม่ชอบใหญ่มาก เขาก็จะกินแค่ L ๆ
ถ้าชอบใหญ่มากก็จะเป็น XL ไป แล้วแต่ความชอบเลย อันเนี้ยถ้าเป็น XL อ่ะบางทีเราก็จะเลี้ยงไปเลย ให้มันเป็น XL เลย ให้มันโตขึ้นเลี้ยงอีกประมาณครึ่งปีหนึ่ง โทษนะครับไซส์ไหนที่นิยมสุดฮะ โอ้โหตอนนี้บอกยากเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ XL เท่านั้นเลยหอยสุราษฎร์แต่พอมาหลังๆตอนเนี้ยค่ะขายได้ตั้งแต่ S M L XL XXL เลย มีลูกค้าทุกตลาด เพราะว่าถ้าเป็นร้านอาหารซีฟู้ดพรีเมียมเขาก็จะขอเลย XXL เท่านั้นถ้าเป็นร้านอาหารกลางๆก็จะใช้ ML ถ้าเป็นร้านกึ่งบุฟเฟ่หน่อยขายเยอะๆขอ S เลย ด้วยความที่ไม่ใช่คนกินหอยนางรมอันนี้สำหรับผมก็คือว่าตัวใหญ่แล้วนะ นี่ก็ครึ่งฝ่ามือแล้วนะ ใหญ่ ใช่ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บนี่เราจะไปกินบนบกด้วยละซึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งเนี่ยมันยังไม่จบขั้นตอน มันจะมีขั้นตอนอีกที่เขาต้องไปทำต่อ เมื่อกี้เราเห็นละ เดี๋ยวพาไปดูต่อ คุณแจงครับผมอยากรู้แล้วแบบในงานของการที่แบบเราทำฟาร์มอย่างเงี้ยฮะ1 ปีอะเราทำอะไรบ้างครับใน1 ปี ในแต่ละช่วงของปีอะครับ ก็เราก็ต้องเริ่มจากถ้าเป็นหน้าเก็บเกี่ยวแล้วกันนะเริ่มจากเดือนมกราแล้วกันถ้าเราจะไล่เดือนมกราเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำกำลังเยอะ เราก็จะมาเก็บหอยถุงเนี่ยไปส่งเอาจากในถุงเข้าไปคัดไซส์ทุกวันเก็บหอยนางรมเก็บหอยแมลงภู่พอเริ่มมาเดือนมีนาเมษาน้ำเริ่มแห้งเราก็จะเริ่มมาดูละเสาไหนหักเอาเสามาซ่อมนะ ซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงเชือกอันไหนขาดเราซ่อมเชือกลูกหอยมีมาใหม่เราเอามาลงหลอดอันไหนพังเรามาซ่อมหลอดก็คือเป็นการซ่อมบำรุงไปแล้วก็เก็บเกี่ยวหอยไปช่วงน้ำแห้งด้วยแล้วก็เราก็มีการรับซื้อที่บ้านบางคนที่รับซื้อมาเนื้อไม่ดีเราเอากลับมาเลี้ยงเนื้อดีเราส่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซื้อลูกพันธุ์บ้างนิดหน่อยพอเดือนตุลาปุ๊บขึ้นหอยไม่ได้เราก็ต้องออกทะเลมาเอาไอ้ถุงที่เราทิ้งไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะก็เอาขึ้นไปคัดไซส์ส่งดูเหมือนงานน้อยแต่ว่าการซ่อมบำรุงอะค่ะมันใช้กินเวลาหลายเดือน อีกอย่างที่สงสัยคือขนำเนี่ยสร้างกันยังไงครับก็คือบรรทุกไม้มาแล้ว มันทุกไม้มีแพรมีปั้นจันมาลงแพรมาเลย แล้วก็เอามาแล้วก็ตอกมันตอกเสาเข็มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีคนเฝ้าเนี่ยผมว่ามีขโมยกันยับแน่นอนเหมือนพวกตามสวนตามไร่อะ ถ้าเป็นหอยหลอดแล้วกันเนาะเราไม่กังวลหรอกเพราะเขาเอาได้ทีไม่เยอะ แต่ถ้าการเลี้ยงแบบถุงอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงก็คือตัดเลยปุ๊บไม่แกะนะถ้าเป็นเราจะแกะใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นโจรมาก็น่าจะตัดเลยปุ๊บแล้วก็เราก็จะดูว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีข้อหอยเองไม่ได้ทำมาขายเราไม่ซื้อเด็ดขาดสุ่มเสี่ยงว่าเป็นสมมติว่าเราคิดว่าเขาขโมยมาเราก็จะไม่สนับสนุนเราก็จะไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นของสดอะอย่างที่บอกหอยนางรมมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันต้องกินให้หมดหรือว่าปล่อยน้องไม่สดไม่ได้ เพราะฉะนั้นโลจิสติกหรือคอนดิชันการขายมันต้องดีในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นขโมยมาปุ๊บมีแพ็กกันเลยว่าห้ามรับซื้อ ถามอย่างนึงไอเสาที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นการแบ่งฟาร์มหรืออะไรครับ ไม่ใช่ค่ะคิดว่าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นท่อ PVC แทนไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยถ้าพูดกันตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วกันนะมันไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจเลยเพราะว่า1ต้นเนี่ย120 130 140แล้วแต่ช่วงแต่ว่าอายุการใช้งานเขาเนี่ยแค่5 ปีเต็มที่แต่ถ้าเสาเนี่ยไปถูกไปทำรีสอร์ทเขาอยู่ได้20 ปีตอนนี้มันเนื่องจากปริมาณมันเริ่มน้อยแล้วก็แพงเราก็จะมีแนวคิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นท่อ PVC มาทดแทนไม้มันแพงกว่าหน่อยแต่ว่าระยะเวลาการใช้งานเนี่ยยาวนานแต่ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ว่าโอเคใบอนุญาตเราคือ2 ปีถ้าเกิดภาครัฐเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยมันมีมูลค่าการลงทุนที่สูงอะค่ะอันนี้ก็ต้องวัดกันว่าเราจะไปแบบแนวทางไหนดีแต่ตรงเนี้ยพอเราลอยมาอยู่ตรงกลางนี่คือสุดลูกหูลูกตาเลยนะคือทุกที่เป็นเสาหมดเลยสวยมากอันนี้คือป่าอะไรครับป่าโกงกลางเหรอครับ ป่าโกงกลางอะตรงนี้ป่าโกงกลางอันนั้นป่าทางซ้ายอันนี้ป่าทางขวาแต่เนี่ยขันไปดูจะเห็นเลยนะอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นภูเขาจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้น้ำพวกนี้มันก็คงลงมานอกจากกรุ๊ปเราอะครับเคยมีนักท่องเที่ยวเขาติดต่อมาไหมครับว่าเอ้ยพาออกมาแบบมีทุกคนคือพอเริ่มเราเอางี้ดั้งเดิมอะค่ะดั้งเดิมเนี่ยแม่ทำมา40 ปีเนี่ยค่ะก็คือเราเป็นลักษณะขายส่งแล้วกันขายส่งร้านเราก็จะไม่ได้ทำรีเทลมากอันนี้เราเพิ่งมาทำประมาณ3 ปีที่จะมาเริ่มทำระบบสต็อกเริ่มแบบล้างทำให้มันเป็นทุกอย่างเป็นซีรีส์แล้วเราก็เก็บเกี่ยวง่ายเงี้ยเราก็เริ่มไปขายออกบูธไปกับบูธ GI เนี่ยค่ะทุกคนก็โทรมาอยากไปจังเลยขอมาเที่ยวหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเราพยายามถ้าแบบมันเริ่มจากคนสนิทขอมาเราก็เริ่มพามาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีคนติดต่อมาเยอะผมว่าถ้าคุณออกมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกระถินหอมแดงเจียวน้ำพริกเผามันเวิร์กอยู่ไหมเวิร์กไหมเวิร์กมากินในขนมเนี่ยมากินในบ้านอ่ะเวิร์กเลยนะว่ะก็อยากชวนแหละไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือประมงหรือคุณทำอะไรก็ตามอ่ะชาวไร่ชาวนาเวลาคุณทำโปรดักต์แล้วมันดีอ่ะแล้วคุณเอามาขึ้นทะเบียน GI อ่ะมันจะดีกับผลผลิต
เกษตรกับคุณมากๆเพราะว่าของคุณมันดีอยู่แล้วอ่ะแล้วเกิดการที่คุณมาลงทะเบียนอ่ะจะบอกว่า GI อ่ะก็จะส่งคนมาตรวจว่าการเลี้ยงแบบนี้ถูกต้องไหมขนาดรสชาติ วิธีการพื้นที่ที่คุณเลี้ยงคุณปลูกอ่ะมันถูกต้องไหมผมเชื่อว่าเวลาคุณเอามาลงทะเบียนจะทำให้มูลค่าผลผลิตทางการเกษตรของคุณอ่ะรวมถึงผลผลิตทางการประมงเนี้ยมันมีมูลค่าสูงขึ้น ก่อนหน้านี้ 2 ปีนะคะ เรามีปัญหาเรื่องหอยเวียดนามเข้ามาบ้านเรา หอยเวียดนามก็จะหน้าตาหอยนางรมแบบนี้เลย ตัวใหญ่ราคาถูกมาเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะช่วงแรกเนี่ยคือเราขายยากมาก เพราะว่าคนไปใช้หอยเวียดนาม แต่พอผ่านไปสักปีหนึ่งอะค่ะก็คือทุกคนก็เริ่มกลับมาพอบอกว่ามันอร่อยไม่เท่ามันไม่ใช่ละตอนนี้แพงหน่อยเขาก็ยอมซื้อตอนนี้มันก็จากปี 2 ปีที่แล้วนะปีนี้ดีขึ้นเยอะใช่แล้วก็เราคิดว่าการที่เรามาจดทะเบียน GI อะค่ะมันเป็นการที่รัฐบาลการันตีให้เราด้วยนะว่ามันใช่แน่นะเพราะว่าเขาจะมาตรวจถ้าเราทำผิดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็มีโดนปรับแหละแต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเพราะเรามั่นใจว่าเราอะคือไม่เอาของชุบมาอยู่แล้วเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของ GI อ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติแบบพิเศษละกันผมว่ามีคุณภาพคือถ้าหลายๆคนนะซื้อไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้หรือจะเป็นสินค้าแบบประมงเกษตรอะไรต่างๆอ่ะเมื่อคุณได้กินไปแล้วบอกเลยว่าลองเอามาเทียบกันดูแล้วคุณจะรู้เลยเพราะว่าอย่างส้มโอทุเรียนข้าวคือถ้าเกิดคุณทานเดี่ยวๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ทานบ่อยๆอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่ามันก็อิ่มเหมือนกันแหละแต่ว่าอะไรถ้าคุณได้ทานแล้วคุณลองเอาของมาคู่กันอ่ะคุณจะรู้ทันทีว่าสินค้าที่มีคุณภาพได้รับตรา GI ว่าต่างกันจริงๆรสชาติมันต่างกันลิบลับแล้วพอคุณได้กลับมากินอ่ะจะรู้เลยว่าแบบมันดีอ่ะอันนี้จะเป็นโซนน้ำเริ่มตื้นนะครับเราเข้าใกล้ฝั่งขึ้นเรื่อยๆจะเห็นว่าหลอดของบางฟาร์มจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วไอ้ตรงนี้ที่เรียกว่าตื้นเนี่ยตื้นประมาณกี่เซนครับ30 เซนไปถึงแข้งเลยถูกไหมฮะถึงเลยค่ะไม่ถึงเข่าเลยบางทีใช่บางช่วงคือเข้าคอกไม่ได้เรือเข้าไม่ได้ถ้าลงกว่านี้ตรงนี้ก็คือวิ่งยากมากอ่ะอาจจะเรืออาจจะวิ่งไม่ค่อยได้เพราะว่าอ่าวบ้านดอนโดยทั่วไปแล้วน้ำไม่ลึกเต็มที่คือแค่5 เมตรมันเป็นท้องกระทะแบนๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรากลับมาที่ท่าแล้วครับแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่อะตอนนี้ก็คือเราก็จะเอาจากถุงนะคะเทแล้วก็ทำความสะอาดไอ้พวกเศษต่างๆเพื่อที่จะง่ายต่อการคัดไซส์ค่ะเช็คตัวตายเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวตายตัวที่ตายเช็คยังไงอะครับตัวตายคือมันจะอ้าปากแล้วถ้ามันจะเพิ่งตายมันจะเสียงดังป๊อกเดี๋ยวจะมีการคัดอีกทีนึงว่าอันไหนที่คือดีสมบูรณ์ขายได้เสียงป๊อกคือถ้าเราเคาะจะดังป๊อกแล้วถ้าตัวเป็นนะครับมันจะแน่นดังแป๊กแล้วตัวที่มันดังตับอะครับไม่มีครับไม่มีเนาะตัวตายดังป๊อกอาจจะกลวงไงตัวแน่นจะมันจะแน่นแปะทีนี้เนี่ยแอบถามนิดนึงไอสิ่งที่เราล้างออกมามันคืออะไรอะมันคือโคลนเหรอคะหรือว่ามันคืออะไรไม่ใช่มันคือหอยติบมันก็คือหอยพันธุ์หนึ่งที่ไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอะค่ะถ้าเป็นพืชก็อาจจะเป็นวัชพืชประมาณนั้นซึ่งเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ใช่ทำไม่ได้อะไรแต่ว่าอาจจะไปทำปุ๋ยใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยอาจจะได้แล้วพอเราล้างแบบนี้เสร็จแล้วเราทำไงต่อครับเราก็เอาขึ้นโต๊ะไปคัดไซส์ค่ะอันนี้คือล้างแล้วถูกไหมล้างแล้วแล้วก็เอาไปทำความสะอาดบางตัวอย่างเงี้ยเขย่าแล้วมันไม่ออกเขาก็จะใช้ขวานเนี่ยกระเทาะให้หอยนางรมมันสะอาดไหนแต่งแล้วขอดูตัวได้ไหมจ๊ะแต่งขอดูตัวแต่งเสร็จแต่งให้เสร็จก่อนจ้ะพี่จ๋าไม่ได้แต่งมากเพราะว่าถ้าแต่งมากเดี๋ยวร้านอาหารจะไปทำอีกทีนึงให้ดู before after ประมาณนี้ก็แตกต่างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเกลี้ยงเพราะกลัวความช้ำกลัวความช้ำทีนี้หลังจากนี้เวลาร้านอาหารเขาทำอะไรกันต่อครับก็เขาอาจจะต้องขัดคือถ้าอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะเราขายคนที่เป็น ready to eat อ่ะเราก็จะไปใช้เครื่องฉีดเลยทำความสะอาดให้พวกนี้มันออกไปอีกฉีดล้างใช้เครื่องใช่แรงดันสูงฉีดให้มันขาวให้มันสะอาดเราถึงค่อยแกะแต่ถ้าร้านอาหารเขาก็จะไปแบบนี้เขาก็คงจะต้องฉีดหรือขัดบางร้านก็ใช้วิธีขัดบางร้านก็ใช้วิธีฉีดแล้วแต่นะเนี่ยป๊อกคือตายไหนป๊อกนี่คือตายแล้วอ้าปากตายแล้วเหลือแต่เปลือกว้ายตายแล้วครับฝามันว้ายตายแล้วอย่างนี้เวลาตายมันก็ไม่มีเนื้อเลยใช่ค่ะมันก็อาจจะหลุดล่วงไปกับทะเลไปเลยใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนี้เราก็จะค่อยไปส่งอีกทีนึงต้องคัดไซส์ก่อนค่ะอันนี้คือมันก็จะรวมๆอาจจะโตไม่เท่ากันตอนที่ไปมันเราลงเป็นหอยใหญ่ไปก็เอามาเผื่อจะได้จัมโบ้พอมันโตขึ้นแทนตัวตายไหนดูจัมโบ้หน่อยจัมโบ้ไซส์ไหนเป็นจัมโบ้ครับอันไหนคือจัมโบ้นี่ครับนี่จัมโบ้แต่ตอนไปมันตัวนี้นี่จัมโบ้นะแล้วเล็กลงมาคือตัวไหนครับประมาณไหนนี่ใหญ่ธรรมดาไม่โต XL อันนี้ XXL ให้ดู XL กับ XXL แสดงว่าการคัดเกรดใช้ความเชี่ยวชาญของผู้คัดใช้ความชำนาญแต่ว่าถ้าเราเช็คเป็นกิโลมันก็จะได้เหมือนกันคือถ้าสมมติอยากจะเช็คไซส์กับลูกค้าที่มีมาตรวัดหน่อยนะ
เราก็จะบอกXXL คือ 3 ตัว 1 กิโลบวกลบนิดหน่อยอย่างเงี้ย3 ตัว 1 กิโล XL คือ 4 ตัวกิโล หน้าฟาร์มหรือว่าเราส่งไปที่ร้านราคาต่างกันเยอะไหมฮะ ไม่เยอะค่ะ เพราะถ้าเป็นขายส่งนะคะ จริงๆ แทบจะเป็นราคาหน้าฟาร์มอยู่แล้ว ถ้าเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ย ครับ เราก็ให้ราคานี้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นคนซื้อไปทานที่เราทำ ready to eat มันก็จะมีเรื่องของการแพ็คและความสะอาดน้ำจิ้มเครื่องเคียงก็จะอีกราคาหนึ่ ก็ ง จะต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มน้ำจิ้ม ใช่ เพิ่มอะไรเข้าไปอีก ถามผู้บริโภคครับ ปกติที่คุณเคยกิน เอาของสุราษฎร์นะ จังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทยที่คุณเคยกิน 1 ตัวเขาคิดคุณเท่าไหร่ มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ อ่า แต่มันจะประมาณ 80 100 อ่า 80 100ถ้าใหญ่นี้มันจะ150ราคาในร้านนะ ซึ่งถ้าราคาหน้าฟาร์ม หน้า เท่ไหร่ครับ ฟาร์ม AL คือ 60 55 หรือ 60แล้วแต่ช่วงน้ำประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราสั่งอย่างเงี้ยสั่งจากฟาร์มโดยตรงได้ไหมครับ สมมติเราไปร้านอาหารที่กรุงเทพบอกขอสั่งหน่อยกับฟาร์มช่วยส่งตรงไปให้ได้ไหมได้ไหมฮะ ได้ค่ะ เพราะเราก็ส่งอยู่ ก็คือออกรถออกทุกวันจากที่บ้านไปถึงกรุงเทพก็คือออกกลางคืนนี้ถึงกรุงเทพตอนเช้า ก็คือเราใส่กระสอบส่งได้เลย เพราะว่ามันเรื่องของการขนส่งอะค่ะ คือมันก็ไปรถรั้วอะไรเพื่อความรวดเร็วอะค่ะ หอยแบบเนี้ยตั้งแต่วันที่เราเอาออกเนี่ยเราขึ้นมาคัดเนี่ยควรจะถึงมือลูกค้าเนี่ยภายในแบบกี่ชั่วโมงกี่วันครับ 1 วันค่ะ 1 วัน 1 วัน อย่าเกิน อย่างที่คุณแจงบอกออกคืนนี้ถึงกรุงเทพพรุ่งนี้เช้า ไอ้ที่บอกว่า ready to eat มันมีขั้นต่ำไหมเท่าไหร่ยังไงอะ เราขายเป็นเซตเซตละ10 ตัว ขั้นต่ำก็คือ 10 ตัวไซส์ไหนก็ได้ โอเค แต่สิ่งที่เราจะแจ้งลูกค้าตลอดคือว่าค่าขนส่งมันค่อนข้างสูงจากนี้ไปคือค่าขนส่งอยู่ที่ลูกค้า ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสั่งเยอะมันก็คือ อ๋อลด ลด ค่าขนส่งได้ โดยเฉลี่ยต่อตัวมันก็จะถูกลง คุณสั่ง 10 ตัวกับ 50 ตัวราคาส่งอาจจะราคาเดียวกัน ถ้าเกิดอยากสั่งอะรวมกันเป็นกรุ๊ปหรือที่บริษัทคุณเพื่อนคุณอะสั่งรวมกันแล้วแชร์กัน นั่นคืออะไรครับที่น้องแก้มถือ ใช่ค่ะ อันนี้ เอ้า คือ นี่ แพ็คที่เราส่ง แพ็คเหรอ นี่ค่ะ โอ้ เนี่ยก็คือ ready to eat จากฟาร์ม สวยงาม เรา แพคเกจิ้งดีจัง ดีมาก ดีมาก อันนี้ต้องขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ หรอครับ ที่เขาช่วยเราแบบดีไซน์แล้วก็ทำถุงขึ้นมา จะบอกว่าแพ็กเกจแบบนี้สำคัญมากเลยนะ จริงๆอะโปรดักต์เราดีอยู่แล้ว แต่วิธีการเก็บโลจิสติกหรือวิธีการทำแพ็กเกจให้ดูน่าทานอะอันนี้น่าสนใจมาก แล้วข้างในเราก็แพ็คทีละตัว เพื่อความแบบให้มันสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแกะทานได้เลย ๆ เนี่ยฮะ มีเขียนเลยว่า Product of Thailand สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มีโลโก้นี่ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย GI ก็คือย่อมาจาก Geographical Indication ซึ่งบอกกันว่าตาสัญลักษณ์ TI ไทยเนี่ยคือตาของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ที่ออกให้แก่ผู้ผลิตสินค้านะครับที่ผ่านการควบคุมตรวจสอบคุณภาพสินค้า เป็นการการันตีคุณภาพสินค้านั้นๆ ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องอาหารทะเลแบบนี้นะครับ มีผลไม้ มีข้าวสาร สิ่งทอ ผ้าอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นของที่ผมว่าแบบเป็นภูมิปัญญาที่เจ๋งของเขตนั้นๆ ล่าสุดก็ GI มีของขึ้นทะเบียนแล้วกว่า 230 รายการทั่วประเทศไทย โดยครอบคลุมไปถึงสินค้าอุปโภคและก็บริโภค ใครทำอะไรอยู่ดีๆ คุยกับทาง GI ได้นะ ว่าแต่พยงฟาร์มเนี่ยครับคือชื่อของ ชื่อของคุณแม่ค่ะ อ๋อ ว่าคุณแม่เนี่ยทำมา40 กว่าปีใช่ คุณแม่พยง ใช่คนที่กระดกเบียร์อยู่ข้างหลังมาฮะ ดีเฮ้ยอยากชิมแล้วอะ กินไหม ชิมแล้วอะ ผมกินไปแล้วผมให้พวกคุณชิม เอางี้เดี๋ยวมันจะมีสด เดี๋ยวสดค่อยกินเพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวมันไม่ร้อนอันนี้ อันนี้คือทอด ทอดมา นั่นอะไรอะ ไข่เจียว หอยนางรม ทุกอย่างเป็นหอยนางรมเนาะอันนั้นน่าจะเป็นซุปหอยนางรมไหมครับ มันดูแบบครีมมาก ชุบแป้งทอดนี่กินเปล่าๆเลยเหรอครับ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรใช่ไหมครับ เอางี้ถ้าอยากได้รสชาติหอยนะ อยากให้ทานแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มก่อน ทานได้เวียด พอดีเป็นคนไม่ค่อยชอบ อ๋อ หอยนางรมครับ เอาเลย สุกได้ เออ มันไม่อยู่อย่างที่พี่ มันไม่หยืยแล้วเออ เพราะมันทอดมัน นี่ดี เพราะว่าเราจะมีการลวกก่อน ให้ตัวมันเนี่ยไม่ให้หดตัวให้แบบความดึงๆมันหายไป แล้วเราถึงจะเอามาทอด เฮ้ยอันนี้โอเคมากเลยนะ ชุบแป้งทอดเนี่ยผมว่าโอเคเลย โอเคมากๆเลยแบบ เวิร์กเลย คนที่ไม่ทานหอยดิบแล้วมาถึงนี่อะค่ะ เราได้ทานอันนี้ก็คือทานได้ทุกคน รอดอ่ะ รอดทุกคน รอดทุกคน เชิญ โอ้โหคอมโบมาและจ้า หอยตระโกมกรามขาว คำว่ากรามขาวตรงไหนครับ ที่บ่งชี้ว่ามันขาวที่อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นสีดำอะไรเงี้ย ข ค อ รั บบ ขอบๆเนี่ยค่ะขอบผิวในเปลือกเลย ไม่ใช่ส่วนที่เนื้อทานได้นะครับ แต่ ใช่ เป็นส่วนเปลือกแข็ง เปลือก ที่ไม่ได้ทาน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากสังเกตว่ามันคือตระโกมกรามขาวไหม ก็จะต้องดูขอบนี้ถ้าเป็นสีขาวใช่เลย ผู้เชี่ยวชาญครับบอกหน่อยครับฝั่งไหนคือฝั่งที่กรึบครับ อันนี้กรึบครับ อ๋อ อั อั นนี้คือ นุ่มนิ่ม นุ่มๆหน่อย โอเค คุณผ่าครึ่งตัวกินกรึบก่อนก็ได้นะ จะได้แบบว่าชิว นี่อาจจะรบกวนเอามีด ครับ เอามีดแซนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหอยสดเนี่ยตรงนี้มันจะแข็งแรงมาก มันจะเหนียวอะค่ะ ซึ่งถ้าแบบเวลาไปร้านเขาก็จะหั่นให้แล้ว จะหั่นให้แล้วก็จะ พร้อมทานเลย ค่ะ นะครับ ง่ายๆหน่อย ที่เรากำลังจะกินนี่คือล็อตที่เพิ่งขึ้นมาเลยป่ะครับ ใช่ค่ะ โอ้ไม่มีสดกว่านี้อีกแล้ว ๆ คุณเอานี้ก่อน ส่วนนี้ก่อน ผมอยากให้คุณกินส่วนนี้ก่อน ผมจะกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน อยากรู้ว่าเป็นยังไง เอาเลย
กลิ่นน้ำทะเล ออกคำว่ากรอบคือตรงนี้นี่ไงเลยอ่ะ กรอบไหมคือแค่เห็นไหมกินได้ใช่ป่ะเหมือนต้องหอยเชลล์ตรงนั้นไง เขาเรียกว่าอะไรของหอยนะเอ็นของหอยเทลเลยล่ะผ่าน เอางี้ในชีวิตผมเคยกินหอยนางรมนี่น่าจะครั้งที่ 6 ในชีวิตเพราะผมไม่ชอบสุดๆเลยแต่อันนี้ไม่แย่ว่ะ ถ้าคุณกินอ่ะคุณกินตรงกรึบๆอ่ะโอเค แต่ถ้าลองกินพร้อมกันก็อร่อยนะ นี่แหละจะลำบากพี่นิดนึงลองดู ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมชอบไอเอ็นตรงกลางที่มันมีความคลีนอะกรุบๆแต่ว่าคลีนๆอะแสดงว่าเมื่อก่อนที่ผมกินแล้วอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ใช่หอยตะโกมกามขาวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะบางทีมันจะกินแล้วมันจะมีรสที่ผมไม่ชอบแล้วกันรสสังกะสีบุก เล็ก มันจะเป็นรสเหล็กที่แบบค่อนข้างจะรุนแรงอะอันนั้นอะเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบ เป็นไงเอ็ดดี้นี่คนไม่กินหอยนะ ไอ้ฝั่งที่ควรจะเหลวเป๋วก็ยังมีความยึบยับอยู่ ใช่ ผมไม่รู้ว่าการขนส่งหรือพอหอยมันเดินทางเยอะมันเลยแบบเหลวด้วยหรอกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยหนึบแต่อันเนี้ยมันมีความแบบเคี้ยวกรุบเคี้ยวแล้วมีตัวเนื้อระดับหนึ่ง จริงๆ ความที่เราบอกว่ากรอบอะค่ะ ตัวที่มันเหลวๆ ข้างล่างที่เป็นกระป๋อเนี่ย ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ก็คือจะแข็งกว่าสายพันธุ์อื่นทำให้พอกินรวมๆอะมันไม่เหลว อย่างเงี้ยโอเค ใช่ไหม ๆ ไม่อยากเข้าข้างประเทศไทยเลยแต่ว่าหอยสุราษฎร์อร่อย อร่อยจริง อร่อยสุดในสำหรับผมนะไซส์ด้วยความกรอบด้วยความอ้วนๆของเขาอะแบบคือถ้าเป็นของต่างชาติมันจะแบบรีบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสั่งได้ที่พยง พยงฟาร์ม สมมุติว่าผมโทรสั่งวันนี้ กรุงเทพและปริมณฑลพรุ่งนี้ถึงเลยค่ะ เช้า ประมาณโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ 9 โมงไม่เกินถึงเลยถึงบ้าน ข้าวส่ง โอ้ เท่าไหร่ครับ 300 ค่ะเหมากล่อง 300 เฮ้ยโอเค กล่องหนึงได้กี่โลครับ ไม่เป็นโลค่ะ คือเป็นกล่องเลยเหมากล่องเลย เราสามารถแพ็คให้คุณได้เท่าไหร่ก็คือกล่องนั้นเลย กล่องสุ่ม เดี๋ยวเจอกัน ปาร์ตี้ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ทานหอยไม่เป็นไรครับ ของ GI ยังมีอีกเยอะนะครับทั่วทุกมุมของประเทศไทย ไม่ว่าจะของกินของใช้มีหมดนะครับ ตอนนี้ขึ้นทะเบียนเท่าไหร่ละ 230 กว่า 230รายการ เพิ่มได้เรื่อย ผมยกตัวอย่างสินค้า GI ให้ได้ไหมอย่างกลุ่มข้าวเนี่ยจะมีข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง ผลไม้นะฮะ ส้มโอขาวแตงกวา สับปะรดภูแล หอมแดงสีสะเกดกาแฟดอยตุง ชาเชียงราย ตาลตะโนดเพชรบุรี 230 อย่างอะตอนเนี้ย เยอะมาก ทุเรียนเมืองนนท์ปลาสามน้ำทะเลสงขลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีของแบบเยอะมาก ซึ่งสินค้า TI พวกเนี้ยบางคนแบบเฮ้ยอยากลองบ้างจริง ๆ เดี๋ยวนี้เขามีขายแล้วนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยเขามีหมดแล้วมีต่างไปท็อปก็ได้ตลาดจริงใจก็ได้แพลตฟอร์มบอลไทยแลนด์ก็ได้ หรือว่าเอาจริงนะก็พิมพ์มาหาอย่างเงี้ยอย่างที่นี่ได้เลย และนี่คือผลผลิตข้างเคียงนะครับ จากป้าพยงฟาร์มนะครับ หอยตลับอร่อยมาก ๆหอยตลับตัวใหญ่มากแล้วก็ผัดมาแบบความสุกดีมาก ผัดมากับแบบพวกใบโหระพาอะไรที่มันแบบโอ้โหเข้ามากอ่ะ ผมฟุบอยู่บนโต๊ะตรงเนี้ยหลับอยู่อะพอจานนี้มาผมแบบปุ๊บขึ้นเลย ได้กลิ่นเหรอ จานกระแทกหัวเข้าตรงนี้ มันพูดว่าอร่อย อันแมงพู่เป็นไงบ้าง คลีน คลีน ผมยังไม่ได้ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะเอาจริงๆมันดีมาก ขอพูดถึงอีกอันหนึงก็คือปลากระพงตัวนี้อร่อยมากสด ตัวนี้กี่โลแล้วครับ 8 โลค่ะ 8 โล บ้านเรานี่คือสมบูรณ์เรื่องสมบูรณ์นี่คือต้องยอมเลยอะแล้วเมื่อกี้คุยกับคุณพ่อเล่าให้ฟังบอกเมื่อก่อนเลยสมัยหลายสิบปีก่อนตรงเนี้ยหน้าบ้านอะอยากกินปลาเก๋าคือไปตกปั๊บได้ปลาเก๋าลูกปลาเก๋าเต็มเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงละ น้อยลงนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถึงอันนี้มีไม่กี่ตลับเองเมื่อก่อนเนี่ยได้ร้านตลับนะนี่ดังเลยนะ เดี๋ยวพันก่อนนะ ครับผมของดี ดีๆขอชมไปถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม มาจากไหนอะครับ ทำเอง คุณแจงทำเอง ทั้งหมดคือทำกับข้าวไม่เป็นเลยทำได้น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าใจว่าต้นทุนมันสูงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นร้านอาหารก็จะขอกินกันเยอะมันก็จะแบบต้นทุนเยอะแต่อันนี้คือน้ำจิ้มแบบโฮมเมดที่แบบชั้นใส่แบบเต็มที่อ่ะเพราะว่าเนื้อของตัวน้ำจิ้มมันไม่ใสมัน ข้น ครีม แต่อยู่ใกล้น้ำแบบนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวก็พอแล้วครับ ที่เหลือไม่เป็นไรครับ ก็ได้แล้ว ที่เหลืออะไรก็ได้แล้วครับ อันนี้มีเมนูอาหารอีกไหมครับผม ไม่เดี๋ยวแล้วสั่งเหรอ จะสั่งอาหารแล้ว ไม่เป็นร้านตามสั่งไอ้บ้า วันนี้มีคนที่ทำอาหารให้เราทาน ครับผม ยอมเหนื่อยให้เรานะครับวันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครั ขอบคุ บ ณมากนะครับวันนี้ทำกับข้าวให้ และตอนนี้ที่อยู่กับเรานะครับ คือแม่พยงนะครับ คุณแม่เป็นเจ้าของฟาร์มดั้งเดิมนะคะทำมารุ่นแรกคือคนนี้ คนปลุกปั้นฟาร์มใหญ่โตมาเนี่ยคือคุณแม่เลยค่ะ ก็ 40 กว่าปี สุดท้ายก็คือเราได้ทำไปด้วยน้ำพักน้ำแรงได้ส่งลูกเรียนจบ แล้วลูกก็จากไปนานเนี่ยลูกเพิ่งกลับมา 2-3 ปี ไปอยู่ไหนมาครับ อยู่กรุงเทพมาตลอดเลยค่ะทำงานที่กรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอโควิดพีเอ็มเราก็แบบไม่อยากย้ายพ่อกับแม่ไปแล้วอะจนสุดท้ายก็
ตัดใจ กลับมาอยู่นี่ กลับมาอยู่นี่ลองดูอย่างเงี้ย ลอง ค่ะ ดูเนาะ ใช่ใช่ เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหมครับ ได้ขึ้นเป็นสินค้า GI นะครับ เป็นตัวแทนที่แบบโอ้โหสำคัญมาก ดีใจไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ แล้วตอนขึ้นทะเบียน GI คือทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาเข้ามาหาเราหรือว่าอะไรยังไงครับเผื่อว่ามีคุณ หลัง ผู้ดู จากลูกมานะคะ หลังจากลูกมาแล้วก็ลูกก็จะไปแบบไปพูดคุยกับคนรอบนอกมากกว่าแม่ค่ะเพราะว่าแม่เป็นชาวบ้านที่ว่าเราอยู่ใครมาซื้อก็ขาย คือเราไม่ได้ไปติดต่อราชการใด ๆ เราก็ไม่เข้าใจค่ะ คือเรามีการรวมตัวกันค่ะ เป็นเกษตรแปลงใหญ่ขึ้นมา เป็นเหมือนเป็นโครงการของประมงเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เริ่มมีบอกว่ามีการจดทะเบียน GI ได้นะ เป็นสินค้า GI อะไรเงี้ยเราก็ลองไปคุยดูเสร็จเราก็ไปขอขึ้นทะเบียน แล้วก็เขาก็มาตรวจฟาร์มอะไรก็คือเราผ่านมาตรฐาน เราก็ได้ใบอนุญาต GI มา ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าหอยนางรมอร่อยจริง ขอบคุณที่ชมสินค้าในอ่าวของเรานะคะ อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกษตรกรอยู่จังหวัดอื่นๆ มีของดีอาจจะ 1. รวมตัวกันก่อน ให้เป็นกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วค่อยไปคุยกับทางเกษตรจังหวัดก็ดีประมงจังหวัดก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเขาอาจจะแนะนำว่าไปคุยกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาต่อ แล้วก็จดทะเบียน ใช่ ๆ ซึ่งอยากให้รวมกันนะ เพราะจริงๆ ของที่มันเป็นของพื้นถิ่นจริงๆ มันมีอัตลักษณ์แบบพิเศษจริงๆ ในการที่แบบมันไม่มีทางก๊อปปี้กันได้อะเพราะว่าคุณไม่มีทางก๊อปปี้ภูเขาที่เป็นรูปตัวยูได้ แล้วมีน้ำจากภูเขาอะไหลลงไปแล้วก็เป็นน้ำกร่อยที่แบบจะรวมกัน คุณไม่มีทางแบบว่าเอาภูมิปัญญา 40 ปีที่จะมีวิธีการเลี้ยงยังไง ลึกแค่ไหน เก็บยังไง ให้อาหารยังไง คือมันจะมีดีเทลที่ผมเชื่อว่ากลุ่มนั้นๆ ในเขตนั้นๆ เขาจะรู้ ซึ่งก็พยายามบอกไม่ได้ถูกไหมฮะ ถ้าแม่พูดว่าคนเล่นเขารู้กันตรงนี้ตลก ขอบคุณสำหรับอาหารครับแม่ครับ ขอบคุณนะครับ อุตส่าห์มาทำให้ทาน เชิญนะคะ ครับ ครับ บอกว่าขอบคุณที่แบบชื่นชอบในสินค้าของในอ่าวของเรา ใช่ เพราะว่าไม่ได้มีแค่หอย และไม่ได้ชอบแค่บ้านฉันนะ ชอบคนทั้งคอมมูนิตี้ทั้งชุมชนฉัน กี่ตำบลนะครับ 7 ตำบลปะ 6 อำเภอ 6 ค่ะ อำเภอทุย 6 อำเภอ แต่ทุกคนคือน่ารักคือถ้าใครเป็นผู้ประกอบการจริงคือทุกคนช่วยกันหมด ไม่ใช่แบบของฉันของเธออะไรอย่างนี้ไม่มี ครับ ต้องช่วยกัน